แต่ถามว่าเราฆ่าเขาไหมเราไม่ได้ฆ่าเราปล่อยให้เขาตายอย่างนี้มันยิ่งซับซ้อนเลยใช่ไหมครับอาจารย์เพราะว่ามันจะไม่ใช่ว่ามันเป็นแบบทุกคนเท่ากับหนึ่งและถ้าเราเสียหนึ่งเราจะมีความสุขเพิ่มห้าก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะไม่คิดมันจะลึกไปกว่านั้นแล้วจะคิดเป็นเรื่องว่าอะไรควรทำการกระทำนี้ดีหรือไม่ดีในตัวเองหรือเปล่าทุกคนเคยทราบไหมครับว่าหลักปรัชญาที่ฟังดูน่าปวดหัวและยุ่งยากนั้นแฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่เราคิดแม้แต่การแพทย์และปรัชญาสองศาสตร์ที่เหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันนี้แท้จริงก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกันอยู่มากเลยนะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำผมปิยภพจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับแล้วก็อาจารย์ศิลปภาครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอให้อาจารย์แนะนำตัวเองก่อนครับสวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดรศิลปภาชวนญาณนะคะเป็นอาจารย์ประจำที่ภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นนักวิจัยอยู่ในศูนย์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะขอบคุณครับงั้นเริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยครับอาจารย์ก่อนที่เราจะไปถึงจริยศาสตร์เลยต่างอยากรู้ว่าปรัชญาเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรครับนิยามคือจริงๆก็มีความเข้าใจผิดอยู่มากนะคะเกี่ยวกับปรัชญาว่าคืออะไรอย่างแรกเลยเนี่ยบางคนจะเข้าใจไปว่าปรัชญาเป็นสิ่งเดียวกันกับพวกคำคมหรืออะไรแบบประมาณนี้นะคะหรือว่าปรัชญาเป็นสิ่งเดียวกันกับศาสนาอะไรแบบนี้นะคะคือจริงๆปรัชญาที่เราเรียนกันอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยหรือในที่คณะเนี่ยจะเป็นหรือการทำปรัชญาที่นักปรัชญาทำกันเนี่ยนะคะจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นสิ่งเดียวกันกับคำคมหรือว่าเป็นสิ่งเดียวกันกับศาสนาแต่ว่าจะหมายถึงการเหมือนกับเป็นการตรวจสอบโลกทัศน์ตรวจสอบความคิดความเชื่อนะคะที่อาจจะเชื่อกันอยู่โดยการใช้เหตุผลนะคะพูดอย่างนี้ก็อาจจะกว้างจนอาจจะต้องยกตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็คืออย่างเช่นในสังคมไทยแล้วกันสังคมไทยเนี่ยก็มีความเชื่อที่เราถ่ายทอดกันมาโดยอาจจะไม่ได้ตรวจสอบอยู่ตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะเห็นชัดเลยก็คือเวลาที่เราอธิบายการกระทำอะไรของเราบางทีเราจะเห็นได้ว่าในสังคมบางทีมีการอ้างถึงหลักอย่างเช่นเรื่องของกรรมทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉันเพราะกรรมทำไมสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับฉันเพราะกรรมถามว่าปรัชญาทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือปรัชญาจะใช้วิธีการทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นเพราะกรรมนะคะถ้าเกิดมีคำตอบลักษณะที่ว่าเพราะกรรมมันนี่ไงมันเป็นหลักอธิบายความยุติธรรมสมมตินะคะสมมติเป็นคำตอบแบบนี้ทีนี้ก็จะมีลักษณะทีนี้ก็จะเกิดประเด็นที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรรมยุติธรรมจริงหรอนะคะเหมือนกับว่ากรรมอาจจะจริงหรือเปล่าว่าคนทำอะไรได้ผลอย่างนั้นสมมติถ้าเกิดยกตัวอย่างนะอย่างเช่นว่าถ้ามีคนบอกว่าเนี่ยนะแมวบ้านเราถูกฆ่าเพราะว่าชาติที่แล้วคุณน่ะเคยไปฆ่าแมวคนอื่นอย่างนี้นะคะเราจะเกิดคำถามว่ามันยุติธรรมจริงเหรอถ้าเป็นเรานะเราไม่มีวันจะไปฆ่าแมวแบบนั้นได้คือกลายเป็นว่าหลักกรรมจะยุติธรรมก็ต่อเมื่อฉันในชาติเนี้ยรู้สึกว่าเป็นชั้นคนเดียวกับในชาติที่แล้วถ้าไม่รู้สึกอย่างนั้นมันจะไม่ยุติธรรมทันทีละนะคะคือปรัชญาจะมาทำลักษณะแบบนี้แหละก็คือมาตรวจสอบว่าไอ้คำชุดของคำอธิบายที่อย่างเช่นว่ามันยุติธรรมจริงหรือเปล่านะคะแล้วก็ผลที่อาจจะเกิดขึ้นจากการมานั่งทำปรัชญาเนี่ยก็คืออาจจะนำมาสู่เช่นฉันคิดว่าสิ่งที่ฉันเชื่ออยู่มีเหตุผลมากขึ้นและตอบคำถามได้หรืออีกทางหนึ่งก็คืออาจจะเปลี่ยนความเชื่อไปเลยก็คือนี่ที่เราตอบอาจจะไม่ได้เป็นเหตุผลที่ดีเพียงพอนะก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนความเชื่อไปแต่โดยรวมของปรัชญาก็คือการพยายามที่จะตรวจสอบความเชื่อของเราในเรื่องต่างๆซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะก็คือได้มากมายหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำที่ดีคืออะไรนะคะความรู้ต่างจากความเชื่อยังไง
หรือเรื่องที่อาจจะใกล้ตัวเราเข้ามาอีกก็อย่างเช่นว่ารัฐที่ดีควรเป็นอย่างไรกฎหมายที่ดีควรเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นคำถามในปรัชญาทั้งนั้นเลย ขอบคุณมากครับก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่แบบนิยามของมันแต่มันคือการทำมันคือกระบวนการของมันที่ทำให้หลายคนก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้นครับก็งั้นเข้าไปสู่ประเด็นของเราวันนี้เลยแล้วกันนะครับอาจารย์คืออาจารย์คิดว่าหลักปรัชญาเนี่ยครับกับการแพทย์มีส่วนไหนที่มันทับซ้อนหรือว่าเชื่อมโยงกันไหมครับเวลาที่เราจะบอกว่าอะไรเชื่อมโยงกันคือทางหนึ่งที่ทำได้ก็คือบอกว่าสองสิ่งมีผลกระทบสามารถจะมีผลกระทบต่อกันนะทีนี้กรณีของการแพทย์กับปรัชญาเนี่ยถามว่าสามารถจะมีผลกระทบกันไหมกรณีที่ว่าการแพทย์วงการแพทย์เนี่ยนะมันมีผลกระทบต่อปรัชญาเนี่ยอาจจะไม่เชื่อนะคะคือพวกข้อค้นพบอะไรต่างๆในวงการแพทย์ความก้าวหน้าทางการแพทย์งานวิจัยทางการแพทย์สามารถที่จะมาเป็นพวกข้อมูลหรือมาเป็นเหตุผลสนับสนุนของนักปรัชญาเวลาตอบปัญหาปรัชญาต่างๆได้นะคะตัวอย่างเช่นสาขาหนึ่งของปรัชญาคือปรัชญาจิตจะตั้งคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติของเช่นจิตนะคะหรือว่าจิตสำนึก consciousness ตัวตนเราคืออะไรแล้วข้อค้นพบจากทางการแพทย์สาขาประสาทวิทยาเข้ามามีอิทธิพลมากต่อแนวคำตอบของนักปรัชญานะคะการอธิบายด้วยสมองหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเป็นทางหนึ่งของคำตอบของนักปรัชญาเอามาเป็นหลักฐานสนับสนุนนะคะอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งก็คือทางการแพทย์สามารถจะมีผลต่อปรัชญาได้ทีนี้ถ้าถามอีกทางหนึ่งในทางกลับกันว่าแล้วปรัชญาสามารถที่จะมีอิทธิพลอะไรในทางการแพทย์ได้ไหมในระดับเบื้องต้นเลยนะคะก็คือหลักคิดหรือหลักพวกจริยศาสตร์ทางปรัชญาอะไรพวกนี้นะคะสามารถที่จะมาใช้เป็นแนวปฏิบัติหรือเป็นคล้ายๆเป็นหลักการบางอย่างที่บุคลากรทางการแพทย์สามารถนำไปใช้ได้ที่บอกว่าเป็นในระดับเบื้องต้นก็เป็นเพราะว่าเป็นการนำมาใช้แบบสำเร็จรูปหมายถึงว่าเป็นการอันนี้มีหลักอันนี้อยู่ก็นำมาใช้เลยไม่ได้มีการคล้ายๆตรวจสอบอะไรลักษณะนั้นนะคะมันก็เลยมีอิทธิพลที่อาจเกิดขึ้นได้ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสมมุติอย่างเช่นว่าในทางการแพทย์มีข้อถกเถียงหรือมีดราม่าอะไรแบบนี้นะคะว่าเหตุการณ์นี้เราควรตัดสินใจอย่างไรนะคะสิ่งที่ปรัชญาจะเข้ามามีอิทธิพลได้ก็คือวิธีการตรวจสอบของปรัชญาวิธีการให้เหตุผลข้อโต้แย้งที่อาจเกิดขึ้นการวิเคราะห์สมมุติฐานอะไรพวกนี้นะคะสามารถที่จะเข้ามาทำให้คือคล้ายๆบุคลากรทางการแพทย์สามารถที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้มาถกเถียงกันว่าณสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราควรตัดสินใจอย่างไรพอมีเรื่องเชิงคุณค่าอะไรพวกนี้เข้ามาการให้น้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือปรัชญาสามารถที่จะเป็นวิธีการในการที่บุคลากรทางการแพทย์ใช้แล้วก็นำมาคล้ายๆว่าถกเถียงกันด้วยเหตุผลได้ก็เลยจะเห็นว่ามันก็สามารถที่จะมีผลกระทบซึ่งกันและกันได้ทั้งคู่ทั้งปรัชญาต่อการแพทย์แล้วก็การแพทย์ต่อปรัชญาครับก็ทีนี้ก็จะเห็นนะครับอาจารย์ว่าการเป็นหมอเนี่ยมันน่าจะต้องมีเหตุการณ์ที่มันกระอักกระอ่วนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วต้องตัดสินใจอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วผมก็อยากจะรู้ว่าปรัชญาเนี่ยหรือว่าเครื่องมือทางปรัชญามันสามารถมาช่วยในการตัดสินใจที่มันอยู่ตรงหน้าแต่ละครั้งได้ยังไงครับอย่างที่แบบหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหลักการทางจริยธรรมเช่นfour pillars of medical ethics อย่างเงี้ยครับมันจะมี autonomy beneficence non-maleficence รวมถึง justice ซึ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องมือทางปรัชญานะครับในการช่วยตัดสินใจเรื่องเหตุการณ์ที่มันต้องใช้การตัดสินใจทางคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือในหลัก4 หลักนี้เป็นหลักสำคัญของการตัดสินใจทางการแพทย์ใช่ไหมครับคือจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องพูดย้อนไปถึงหลักจริยธรรมที่อาจจะอยู่เบื้องหลังลงไปอีกนะคะหมายความว่ายังไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคนเราพูดคำว่าเมตตาหรือฉันจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันก็สามารถที่จะ
คิดต่อไปได้อีกว่าการกระทำแบบไหนกันนะที่มันเรียกว่าไม่เดือดร้อนที่หรือเรียกว่าเมตตาอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ไอคำอธิบายว่าการกระทำแบบไหนเมตตาการกระทำไหนเดือดร้อนไม่เดือดร้อนมันก็มีหลักจริยศาสตร์นะคะหรือทฤษฎีทางจริยศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังอีกซึ่งถามว่าหลักจริยศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมีหลักเดียวหรือเปล่าถ้าเราไม่อ้างอิงศาสนานะซึ่งก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือมันก็จริงๆมีมากกว่าหนึ่งหลักนะคะในการอธิบายการกระทำที่ดีถ้าถามว่ามีมากกว่าหนึ่งหลักแล้วทีนี้มันจะเริ่มเห็นว่ามีความซับซ้อนเกิดขึ้นแล้วนะคะตัวอย่างสถานการณ์การจำลองทำความคิดที่จะทำให้เราเห็นว่าการตัดสินใจอาจจะมาจากหลักมากกว่าหนึ่งหลักได้เนี่ยนะคะก็คือปัญหารถรางลองเล่าปัญหารถรางคร่าวๆให้ฟังก็คือว่าสมมุตินะคะว่ามีรถรางเบรกแตกเนาะแล้วก็กำลังจะพุ่งเข้าไปชนคน5 คนข้างหน้านะคะทีนี้ข้างตรงเราเนี่ยตรงที่เราอยู่มีสวิตช์อยู่แล้วสวิตช์เนี่ยนะคะถ้าเรากดรถรางก็จะเปลี่ยนเส้นทางไปชนคนไปอีกรางนึงแล้วก็ไปชนอีกคนหนึ่งแทนที่ตรงรางเนี้ยมีคนอยู่1 คนคำถามก็คือว่าในสถานการณ์แบบเนี้ยเราควรจะกดสวิตช์หรือเปล่าเราควรที่จะกดสวิตช์เพื่อให้คน1 คนตายแทนที่จะให้คน5 คนตายหรือเปล่าสถานการณ์แบบนี้ยังมีเขาเรียกอะไรมีตัวอย่างที่คล้ายๆกันแต่จะชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็คือว่าเป็นรถรางเหมือนกันก็คือรถรางเบรกแตกนะกำลังจะไปชนคน5 คนครับทีนี้จุดที่เราอยู่เปลี่ยนใหม่นะคะเป็นเราอยู่บนสะพานแล้วก็รถรางกำลังผ่านตรงที่เราอยู่เนี่ยมีคนที่รูปร่างใหญ่มากๆอยู่คนนะซึ่งเรารู้ว่าถ้าเราผลักคนนี้ลงไปคนเนี้ยจะไปขวางรางนะคะทำให้รถรางเนี่ยหยุดแล้วก็ไม่ไปชนคน5 คนซึ่งเหมือนเดิมก็กลับสถานการณ์ก็กลับมาเป็นว่าในถ้าเกิดของแบบนี้ขึ้นนะคะเราควรที่จะผลักคนรูปร่างใหญ่คนนี้ลงไปขวางรถรางหรือเปล่านะซึ่งพอเดาได้ไหมว่าผลมันก็จะมีคำตอบที่เป็นไปได้มากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคำอธิบายต่อการเลือกทำหรือไม่ทำที่แตกต่างกันด้วยเราพักเรื่องเหตุผลเบื้องหลังไว้ก่อนแล้วเราก็ลองมาดูเคสที่มันอาจจะเอ็กซ์ตรีมขึ้นมาหรือว่าจะเกี่ยวข้องหรือพอจะให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นแล้วกันนะครับอย่างเช่นสมมุติว่ามีหมอผ่าตัดคนหนึ่งแล้วเขาเชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนอวัยวะมากครับอาจารย์ทีนี้ก็มีคนไข้5 คนกำลังจะเสียชีวิตจากอวัยวะล้มเหลวเช่นแบบโรคนู้นโรคนี้โรคนั้นทีนี้คุณหมอสามารถแลกเอาชีวิตของคนที่มีอวัยวะครบถ้วน1 คนที่ยังมีชีวิตเนี่ยเพื่อเอาไปต่อชีวิตให้กับคน5 คนได้แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นจริงอยู่แล้วแต่ว่าด้วยเคสที่แบบเอ็กซ์ตรีมแบบนี้ครับมันพอจะเป็นตัวอย่างนะครับว่าการตัดสินใจทำแต่ละอย่างมันแสดงให้เห็นว่าหลักปรัชญาที่เขาใช้คืออะไรอย่างนี้ได้ไหมครับจริงๆก็เป็นการนำมาประยุกต์กับทางการแพทย์นะคะแล้วก็คล้ายๆกับปัญหารถรางเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการเอาชีวิตคนแข็งแรงที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย1 คนนะคะมาแลกกับคน5 คนที่กำลังรออวัยวะนะคะก็เหมือนกับปัญหารถรางเลยแหละแต่ว่าปรับมาเป็นบริบททางการแพทย์แทนปัญหาก็คือว่าเราควรไหมที่จะเอาชีวิตคนแข็งแรงเนี่ยมาแลกคน5 คนนี้ทีนี้ถ้าถามว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามันมีแนวคำตอบที่เป็นทฤษฎีทางจริยศาสตร์ที่แตกต่างกันนะคะเราอาจจะเริ่มจากตัวอย่างทฤษฎีหนึ่งก่อนนะคะก็คือทฤษฎีกลุ่มที่ชื่อว่า consequentialism นะคะด้วยชื่อของทฤษฎี consequentialism เนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าชื่อเน้นไปที่ผลของการกระทำการเน้นไปที่ผลของการกระทำก็คือการกระทำอะไรที่ดีนะดูที่ผลของการกระทำนั้นว่านำไปสู่ผลอย่างไรซึ่งตัวอย่างของ
แนวคิดที่อยู่ภายใต้ทฤษฎีแบบนี้ก็คือตัวอย่างเช่นแนวคิดประโยชน์นิยมนะคะหรือ utilitarianism แนวคิดแบบนี้จะบอกว่าการกระทำที่ดีคือการกระทำที่นำไปสู่ประโยชน์สุขมากที่สุดหรือบางคนอาจจะคำว่าความสุขเป็นกำกวมเนาะบางคนอาจจะใช้คำว่านำไปสู่ทุกข์ที่น้อยที่สุดนะคะแก่คนจำนวนมากที่สุดที่เกี่ยวข้องคุ้มอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็โดยที่แนวคิดประโยชน์นิยมเนี่ยจะอธิบายลักษณะที่ว่าทุกคนเนี่ยนะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งไม่มีใครมีค่ามากกว่านี้นะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากันหมดซึ่งถ้าเกิดเราจะนำเอาเขาเรียกว่าอะไรนำเอาสถานการณ์เรื่องการเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยนะมาเป็นตัวอย่างแล้วก็เอาทฤษฎีนี้มาวิเคราะห์นะคะถ้าวิเคราะห์แบบเร็วๆอ่ะทุกคนเท่ากับหนึ่งเนาะก็เหมือนกับว่าประโยชน์นิยมจะอธิบายแบบนี้หรือเปล่านะว่าการเอาชีวิตคนหนึ่งคนมามันหนึ่งมันส่วนอีก5 คนเนี่ย5 คนเนาะถ้าเกิดทำเช่นนี้เนี่ยจะมีคนตาย1 คนแล้วจะมีคนรอด5 คนแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้คนจะตาย5 คนรอด1 คนมันทำให้เหมือนกับว่าเป็นไปได้มันเหมือนมีทางเป็นไปได้ที่เราจะอธิบายว่าทำไมการฆ่าคน1 คนถึงพอยอมรับได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยอธิบายแบบนี้ทางหนึ่งเป็นไปได้ทางหนึ่งละเนาะว่าพอเข้าใจได้นะยอมรับได้ถ้าเป็นเคสแบบลดรางอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะเลือกที่จะสับลดรางนี้เพื่อให้ไปชนคนจำนวนน้อยกว่าค่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบไปก็จะเป็นอย่างนั้นเลยก็คือว่าชีวิต1 คนนี่ไงอันนั้น5 คนแต่ว่าก็จะมีทฤษฎีในลักษณะรูปแบบอื่นๆก็คือว่าตัวอย่างของทฤษฎีแบบนั้นก็คือทฤษฎีแบบกรณียธรรมภาษาอังกฤษคือ deontology ซึ่งเราไปดูความหมายของทฤษฎีดีกว่าค่ะทฤษฎีนี้จะอธิบายว่าการกระทำที่ดีเนี่ยไม่ได้ดูที่ผลละแต่ว่าการกระทำไหนดีการกระทำไหนไม่ดีมันต้องมาจากลักษณะของการกระทำนั้นๆมากกว่าสิทำไมถึงดูผลนะคะดีไม่ดีต้องดูที่ตัวการกระทำนั้นตัวอย่างของคนที่เสนอความคิดในลักษณะนี้ก็คืออิมมานูเอล คานต์นะคะซึ่งเป็นนักปรัชญาคนสำคัญคนหนึ่งเลยทีนี้ถ้ายกตัวอย่างคร่าวๆในที่นี้ก็คือทฤษฎีของคานต์ก็จะอธิบายเช่นว่าการกระทำที่ดีนะต้องเป็นการกระทำที่เราเคารพในคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะคะหมายความว่าเคารพคุณค่าหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะใช้คนเนี่ยเป็นเครื่องมือไปสู่เป้าหมายอะไรบางอย่างได้แบบทุกคนมีคุณค่าในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเกิดอธิบายกฎนี้คร่าวๆนะคะมันก็จะทำให้เห็นว่าถ้าเกิดมาลองเปรียบเทียบกับกรณีเรื่องผูกขาดอวัยวะเพศผิดเนี่ยการฆ่าคนแข็งแรง1 คนมันเป็นวิธีการที่จะไปทำให้คน5 คนรอดเท่ากับว่าเราใช้คนแข็งแรงเนี่ยเป็นเครื่องมือนำไปสู่เป้าหมายบางอย่างแล้วมันก็เป็นการที่เราไม่เคารพเขาในฐานะที่เขาเป็นเป้าหมายในตัวเขาเองไม่เคารพคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขานะคะการทำแบบนี้ก็ยอมรับไม่ได้เลยผิดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีคือนอกจากการให้เหตุผลแบบนี้ยังมีตัวอย่างของข้อเสนอในลักษณะนี้อีกถ้าเราลองคิดตามนะคะก็จะมีตัวอย่างลักษณะที่บอกว่าอย่างเช่นนักปรัชญาคนหนึ่งนะคะคือฟิลิปปาฟุตนะคือจะบอกว่าคนเราเนี่ยมีสิทธิในตัวเองหลายแบบนะคะ2 แบบก็คืออย่างเช่นเวลาที่เราเดือดร้อนเรามีสิทธิก็คือคนอื่นก็ควรจะมาช่วยเราอีกแบบหนึ่งก็คือไม่ควรมีใครมาทำให้เราเป็นสิทธิที่ว่าเราไม่ควรจะถูกคนอื่นมาทำให้เราเดือดร้อนครับทีนี้ถ้าถามสิทธิ2 รูปแบบเนี่ยสิทธิสำคัญกว่าก็คือเราอยู่เฉยๆของเราเนี่ยเราไม่ควรมีใครมาทำให้เราเดือดร้อนนะคะถ้าเกิดอธิบายแบบนี้ก็จะทำให้เห็นภาพว่าทำไมคนแข็งแรงเขาอยู่เฉยๆของเขา
เขาไม่ควรมีใครมาฆ่าเขา และทำไมคนที่อยู่บนสะพานไม่ควรโดนผลักตกลงมา อะไรแบบ ใช่ไหม นั้น ครับ ใช่ไหมคะแล้วเปรียบเทียบกันได้เลยเนาะสองเคสมันเหมือนกันซึ่งพอเป็นแบบนี้ก็จะทำให้เห็นว่าเราทำไม่ได้นะการฆ่าคนแข็งแรงหรือยังมีประเด็นในลักษณะที่บอกว่าการฆ่ากับการปล่อยให้ตายมันต่างกันนะคะกรณีที่เราเอาชีวิตคนแข็งแรงไปเนี่ยมันคือการฆ่าชัดเจนเลยเพราะเขาแข็งแรงอยู่อะแล้วเราฆ่าเขาเอาไว้ว่าเขานะคะในขณะที่คน5 คนที่รอการปลูกถ่ายเขารออยู่คือเขากำลังจะตายอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าการถ้าเขาไม่ได้อวัยวะคือเขาตายแต่ถามว่าเราฆ่าเขาไหมเราไม่ได้ฆ่าเราปล่อยให้เขาตายอย่างนี้มันยิ่งซับซ้อนเลยใช่ไหมครับอาจารย์เพราะว่ามันจะไม่ใช่ว่ามันเป็นแบบทุกคนเท่ากับ1และถ้าเราเสีย1เราจะมีความสุขเพิ่ม5ก็ไม่ได้อะไรเนี่ยมันก็จะไม่คิดมันจะลึกไปกว่านั้นแล้วจะคิดเป็นเรื่องว่าอะไรควรทำการกระทำนี้ดีหรือไม่ดีในตัวเองหรือเปล่านะคะซึ่งข้อแย้งเมื่อตะเกียจะเป็นข้อแย้งประเด็นที่ว่าการฆ่าการปล่อยให้ตายมันต่างกันนะแล้วการฆ่ารับไม่ได้ทางศีลธรรมการปล่อยให้ตายรับได้มากกว่าถามว่าทางอีกฝั่งมาคิดโต้แย้งอีกไหมประโยชน์นิยมเหรอครับใช่ค่ะประโยชน์นิยมก็แย้งกลับอีกตัวอย่างเช่นนะเราสั้นๆก็คือเช่นว่าเจมส์ลาเชลนะคะจะอธิบายว่าจริงๆการฆ่าการปล่อยให้ตายบางกรณีไม่ได้ต่างกันนะคะตัวอย่างเช่นสมมุติเราเนี่ยนะมีคนคนหนึ่งเขาจะได้สมบัติถ้าญาติวัยเด็กของเขาตายมันมีการกระทำสมมุติว่ามีการกระทำ2 การกระทำการกระทำที่1คือเขาเห็นญาติของเขาตรงไหนดีตรงห้องน้ำอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จับหัวกดน้ำเลยครับนี่คือการฆ่าการฆ่านะคะกับอีกทางหนึ่งคือเขาเดินผ่านแล้วเขาเห็นญาติเขากำลังจมน้ำอยู่แต่เขาไม่ช่วยก็คือเขาเห็นญาติเขาจมน้ำอยู่แต่ไม่ช่วยอันนี้คือการปล่อยให้ตายแต่เจตนาเดียวกันแต่ว่าเอาที่สุดแล้วทั้งการฆ่าและการปล่อยให้ตาย2แบบนี้ไม่ได้ต่างกันเลยมันมาจากเจตนาอย่างให้ตายอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นไอ้การที่มาพูดว่าการฆ่าการปล่อยให้ตายต่างกันจริงหรือเปล่าก็อาจจะโต้แย้งได้อะไรเงี้ยก็เป็นการโต้แย้งกันไปมานะคะแล้วก็ทำให้เห็นว่ามันมีคำตอบที่ได้มากกว่า1แล้วก็แค่2ตัวต่อด้วยใช่แล้วไม่ได้มีแค่นี้ด้วยนะคะแต่ว่าการทำแบบนี้ก็ทำให้เห็นว่ามันซับซ้อนแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่จริงๆแล้วจะตัดสินใจได้ง่ายๆแม้ว่าจะรับแนวทางอะไรนะครับครับก็ทีนี้เราก็จะเห็นว่าแบบปัญหาพวกแลกอวัยวะหรือว่า trolley problem ปัญหารถรางเนี่ยครับมันอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีความกระอักกระอ่วนความแบบลักลั่นทางจริยธรรมหลายๆอย่างที่มันเกิดในหลายต่อหลายครั้งในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาชีพหมอครับที่เขาจะต้องตัดสินใจที่มันเกี่ยวกับชีวิตคนอยู่ตลอดเวลาทีนี้มันก็จะมีตัวอย่างหลายๆเคสที่น่าสนใจว่ามันสามารถอธิบายด้วยเหตุการณ์ด้วยแบบหลักการทางจริยธรรมอย่างไรบ้างนะครับอย่างเช่นกรณีของคนที่เชื่อในหลักศาสนาคริสต์ครับที่เรียกว่ายาโฮวาวิทเนสหรือว่าพยานของยาโฮวาที่เขาจะไม่รับการถ่ายเลือดจากคนอื่นเด็ดขาดเพราะว่าเขาจะถือว่าแบบอย่างนี้ไม่ได้แล้วทีนี้มันก็จะแต่ละปีมันจะมีพยาโฮวาเนี่ยคนที่เสียชีวิตเพราะเขาไม่ได้รับการถ่ายเลือดหรือว่ามีเด็กที่ไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองครับแล้วมันก็จะกลับมาที่คำถามว่าแล้วเราจะตัดสินใจยังไงมันมี autonomy ของผู้ป่วยเกี่ยวข้องมันมี beneficence มันมีเรื่องของแนวคิดว่าทำแบบไหนเราจะยอมรับตรงไหนก่อนหรือว่ากรณีเหมือนอย่างละครอย่างสมมติมีละครเรื่องหนึ่งครับเขาบอกว่าแพทย์ต้องการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจแต่ว่าชื่อของคนไข้คนนี้เขาไม่ได้อยู่ระดับต้นๆแพทย์ก็เลยไปทำให้อาการผู้ป่วยแย่ลงเพื่อที่จะแบบเลื่อนชื่อเขามันเด้งขึ้นมาในลิสต์ทีนี้มันก็มีคำถามถึงมันจะเป็นนะครับมันก็มีคำถามว่าทำแบบนี้แล้วมันเป็นการทำถูกหลัก beneficence หรือเปล่ามันเป็นการนึกถึงประโยชน์ของคนไข้หรือเปล่าแล้วการกระทำมันก็ผิดกฎหมายด้วยซ้ำบางทีบางคนอาจจะบอกว่ามันผิดจริยธรรมเพราะมันไม่ได้คำนึงถึงผู้ป่วยคนอื่นๆอะไรเงี้ยครับคือมันมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นตลอดเวลาอยากจะรู้ว่าเราใช้หลักการทางปรัชญาที่อาจารย์เล่ามาในการแก้ปัญหาแต่ละคำถามยังไงครับคือก่อนจะไปถึงนั้นพูดนิดนึงว่าจริงๆกฎหมายมันก็เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดอยู่ใช่ไหมคะแต่ทีนี้
ตอนนี้เรากำลังพูดอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเป็นบริบทหรือว่าเป็นสถานการณ์เชิงจริยธรรมนะคะซึ่งจริงๆจริยธรรมกับกฎหมายเนี่ยเราอาจจะต้องแยกนิดนึงว่ามันอาจจะเกี่ยวกันแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันหมายความว่ายังไงตัวอย่างเช่นว่าอะไรที่ถูกกฎหมายอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปแล้วก็อะไรที่ผิดกฎหมายก็อาจจะไม่ได้แปลว่าผิดจริยธรรมดังนั้นเนี่ยเราพูดกันตอนนี้เรากำลังพูดกันอยู่ในเชิงจริยธรรมนะคะก็บางทีการแย้งด้วยกฎหมายอาจจะไม่ค่อยตรงประเด็นแต่ว่าตอนนี้เราก็ขอบเขตเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะส่วนประเด็นที่คำถามที่ว่ามีความเพื่ออะไรสถานการณ์ต่างๆต่างๆเนี่ยมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะคะแล้วปรัชญาจะเข้ามาเรื่องแบบนี้ยังไงเข้ามาตอบปัญหาเข้ามาช่วยแก้อะไรยังไงนะคะคือจริงๆสถานการณ์ที่บอกมันเกิดขึ้นได้ตลอดเลยเรามีหลักจริยธรรม4ข้อแต่ก็เป็นไปได้ว่าแต่ละคนนะตีกันเองใช่ค่ะแต่ละคนจะให้น้ำหนักกับข้อใดมากกว่าข้อใดอะไรแบบนี้นะคะหรือแม้แต่ยึดหลักข้อเดียวกันก็เป็นไปได้ว่าจะตีความว่าอะไรคือสิ่งนั้นต่างกันอย่างกรณีที่อาจารย์บอกว่าอะไรคือความเมตตาความดีอะไรอย่างก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะอย่างกรณีเรื่องของลัทธิในศาสนาคริสต์ที่เป็นชื่อว่าพยานยะโฮวาเนี่ยนะคะสมมุติถ้าเกิดคุณหมอคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธินะคะว่ามันมากเหนือเขาเรียกว่าสำคัญกว่าหลักอื่นๆเลยนะให้ความสำคัญกับปัจเจกว่าถ้าเกิดคือการตัดสินใจของเขาเราละเมิดไม่ได้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าการตัดสินใจของคนคนนี้การตัดสินใจของคุณหมอคนนี้จะให้น้ำหนักกับautonomy มากกว่านะในขณะที่มีความเป็นไปได้อีกเช่นกันว่าจะมีคุณหมออีกท่านหนึ่งนะเป็นคนซึ่งให้ความสำคัญกับเช่นชุมชนให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบทางสังคมมากกว่าก็มีความเป็นไปได้ที่ในการตัดสินใจเนี่ยเขาจะไม่ได้เธอความเชื่อเธอเป็นแบบนี้แต่ว่าด้วยหลักเมตตาแล้วฉันควรจะช่วยชีวิตเธอในฐานะเป็นลูกของคนใครบางคนหรือว่ามีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างต่อสังคมก็เป็นได้อย่างนี้นะก็เป็นการคือของแบบนี้เกิดขึ้นได้แต่แล้วถามว่าถ้าปรัชญาเนี่ยจะช่วยให้คำตอบอะไรในสถานการณ์นี้ได้ไหมว่าเราควรจะเลือกอะไรคือเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะปรัชญาเนี่ยเราคิดว่าการให้คำตอบตายตัวกับทุกคนเนี่ยอาจจะจริงๆอาจจะผิดไม่ถูกต้องด้วยนะคะหมายความว่าสิ่งสำคัญของปรัชญาเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องมาทำปรัชญาหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าคุณเชื่อต่างกัน2คนเชื่อต่างกันสิ่งที่ควรทำก็คือไม่ใช่มาบอกว่าอันนี้ถูกหรืออันนี้ถูกแต่สิ่งที่ควรทำก่อนหน้านั้นก็คือการมาตรวจสอบว่าทำไม2คนนี้ถึงเชื่อต่างกันมีสมมุติฐานเบื้องต้นอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าการเข้าใจว่ามนุษย์การเข้าใจปัจเจกการเข้าใจสังคมมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะให้เหตุผลเป็นข้อๆออกมาต่างกันยังไงและที่สำคัญในกระบวนการทางปรัชญาก็คือการที่บอกว่าถ้าคุณคิดแบบนี้นะคุณจะถูกแย้งอย่างไรและตอบเขาได้ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรัชญาจะให้ได้คือช่วยให้ทำให้กระบวนการอ้างเหตุผลเนี่ยมันชัดเจนมีเหตุผลมากขึ้นถามว่าของแบบเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงเราลองนึกสภาพนะคะว่าถ้ามีคนบอกกับเราว่าสิ่งนี้ดีแล้วก็ให้เหตุผลว่าอ๋อเพราะมันดีมันไม่ใช่การให้เหตุผลหรือถ้าสิ่งนี้ไม่ดีเพราะก็มันไม่ดีอ่ะรู้กันอยู่ว่ามันไม่ดีการอธิบายแบบนี้ไม่ได้ให้คำตอบเลยการบอกว่า A ดีเพราะ A ดีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ให้คำตอบอะไรเลยแล้วในขณะที่ปรัชญาเนี่ยพยายามจะทำให้กระบวนการอ้างเหตุผลแต่ละขั้นมันมีความชัดเจนขึ้นอย่างน้อยเราอาจจะตอบไม่ได้ว่าทางเขาเรียกว่าอะไรคือให้คำตอบตายตัวกับทุกคนไม่ได้แต่อย่างน้อยสำหรับคน2คนนั้นนะที่คิดเขาจะเห็นชัดมากขึ้นว่าตัวเขาทำไมเขาตอบอย่างเงี้ย
แล้วเขาจะเห็นชัดขึ้นว่าตัวเขาเนี่ยนะเวลาที่อ้างเหตุผลเขามีข้อแย้งอะไรมีข้อบกพร่องอะไรในกระบวนการคิดของเขานะคะแล้วจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวเขาเองนะคะเวลาพูดคุยกับคนอื่นมันมีความเป็นไปได้มากขึ้นที่จะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือปรัชญาสามารถที่จะช่วยทำให้การพูดคุยกันและการอธิบายความเชื่อความคิดของตัวเองมันเขาเรียกว่ามันจับต้องได้มันเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีประเด็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้มากขึ้นนี่ถ้าเกิดว่าออกมาจากเคสเมื่อกี้แป๊บนึงนะครับอาจารย์แล้วการที่เขาจะทำปรัชญาอย่างนี้ครับเขาใช้ให้เป็นเครื่องมือนะครับคือก่อนอื่นเลยเบื้องต้นเลยเราในฐานะถ้าเกิดเราทำปรัชญาเราต้องมองว่าความต่างทางความคิดไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะไม่ใช่ว่าคนที่คิดไม่เหมือนกับเราเนี่ยผิดหมดแต่ว่าพอมันมีความเป็นไปได้ทางความคิดเกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องกับตัวเองแล้วว่าเพราะอะไรถึงคิดเพราะอะไรเขาถึงคิดอย่างนั้นและเพราะอะไรฉันถึงคิดว่าสิ่งนี้ถูกและเราจะตอบเขายังไงโดยที่ไม่ได้บอกว่าเขาผิดเพราะเขาคิดไม่ตรงกับฉันสิ่งที่เราต้องทำก็คือจริงๆการคุยกันเนี่ยเป็น process เป็นกระบวนการที่ดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะทำให้เห็นว่าเขาจะให้เหตุผลอย่างไรและเราตอบเขาได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะคือถ้าเกิดกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นมันก็จะเป็นการตรวจสอบกันทั้งคู่ว่าเธอให้เหตุผลอย่างไรฉันให้เหตุผลอย่างไรแล้วไม่ควรจะแค่นี้จบแต่มันควรจะวิเคราะห์ลึกลงไปอีกว่าการให้เหตุผลแบบนี้มีพื้นฐานมาจากอะไรและทำไมเราถึงไม่ยอมรับสิ่งนั้นครับก็จะเห็นได้ว่าการแพทย์กับปรัชญามันไม่ได้ไกลอย่างที่คิดใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่แค่หมอเท่านั้นที่จะต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่มันหน้ากากกระอ่วนแต่ว่าความลักลั่นความอะไรเงี้ยทางจริยศาสตร์มันเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดแล้วการเข้าใจแนวคิดที่มันอยู่เบื้องหลังการกระทำต่างๆมันเลยอาจจะเป็นตัวช่วยอย่างน้อยก็เป็นเครื่องมือให้เราใช้ในการตัดสินใจในสถานการณ์ที่มันอาจจะตัดสินใจยากโดยที่เรามีหลักการแล้วก็มีมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคนที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือจริงๆเมื่อตะกี้ที่ยกตัวอย่างไปเนาะในพวกตัวอย่างทฤษฎีอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะคะจริงๆยังมีมากกว่านี้อีกมากหมายความว่าที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นเพียงทฤษฎีหนึ่งก็ไม่ได้มีคำตอบหนึ่งด้วยนะคะถ้าเกิดอยากรู้มากกว่านี้นะคะทำยังไงครับอาจารย์ อาจจะใช้วิธีหาอ่านเพิ่มนะคะหรือว่าลองมาเรียนหรือมาติดตามเขาเรียกอะไรการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณะของภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์ได้นะคะก็สามารถติดตามได้ผ่านเพจของคณะ Department of Philosophy ลองเสิร์ชดูได้นะคะครับแล้วก็สุดท้ายก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ AMSA Thailand นะครับ YouTube แล้วก็ Spotify มนุษย์โรงพยาบาลแล้วก็ติดตาม EP ต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับค่ะ